สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกโปเกมอนหากไม่ใช่พลังการต่อสู้ แต่คือเฟรนด์ชิพความผูกพันที่เปลี่ยนจากแค่สัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นคู่หูคนสำคัญที่เติบโตมาพร้อมกับเรา จากพิกเซลเล็กๆในวันนั้นสู่โลกกว้างใหญ่ในวันนี้สุขสันต์วันเกิดนะโปเกมอนขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้พวกเราเสมอมา Happy Card เพราะทุกความทรงจำคือการ์ดใบที่พิเศษที่สุดของคุณ